ผีปอบโดยเหมเวชกรพี่โอเสียงเล็กๆเรียกนามของผมดังอยู่บนตลิ่งในขณะที่ผมกำลังลากโซ่เจ้าเรือมาดเล็กผูกกับบันไดท่าน้ำเสียงนี้แม้จะไม่เห็นตัวก็จำได้เพราะเป็นเสียงยอดชีวิตของผมเองมีชื่อว่าบานเย็นอันเป็นชื่อดอกไม้ที่บานตอนเย็นความสวยงามของบานเย็นก็เหมือนกับชื่อแหละครับไม่ผาดโผนเย็นเรียบไม่สวยนักแต่ก็ไม่ขี้ริ้วรวมความว่าถ้าเป็นดอกไม้ก็เพียงแต่ต้นบานเย็นนั่นแหละไม่โลดโผนหรูหราถึงดอกกุหลาบหรอกครับผมเงยหน้าขึ้นจากการผูกเรือพบกับบานเย็นและยิ้มให้อย่างรวยลื่นซึ่งบานเย็นมานั่งยองๆอยู่ที่สะพานท่าน้ำแล้วพอผมเงยหน้าพบหน้าบานเย็นผมก็ต้องระงับการยิ้มของผมที่พยายามให้รวยลื่นนั้นลงทันทีเพราะบานเย็นไม่ได้ยิ้มตอบอย่างเคยทั้งกลับมีสีหน้าตื่นกลัวและร้อนรนผมรีบก้าวขึ้นจากเรืออย่างเร็วมีเรื่องอะไรหรือผมถามเบาๆเกิดเรื่องขึ้นแล้วบานเย็นพูดเสียงกระเซาฉันกลัวจังฉันคอยพี่อยู่นึกว่าจะไม่มาเสียอีกเรื่องอะไรกันแม่ฉันน่ะสิฮะแม่ผมสะดุ้งใจเมื่อได้ยินบานเย็นพูดว่าแม่ใจหายวาบเพราะแม่ของบานเย็นเจ็บเรื้อรังมานานแล้วหมอหลายหมอเขารักษาก็ไม่มีทางจะทุเลาดูยิ่งสุดหนักลงไปถึงกับลุกขึ้นนั่งเองไม่ได้ต้องพยุงให้ลุกผมสลับเวลามาช่วยบานเย็นพยาบาลอยู่แทบทุกวันช่วงกลับไปบ้านทำธุระบางอย่างที่ค้างไว้ทางบ้านผมชั่วคืนหนึ่งแล้วก็แต่งตัวมาที่นี่เองจะถึงกับตายเสียแล้วกันนั้นหรือถ้าตายลงก็คงลำบากหนักแล้วพ่อของบานเย็นก็ตายไปนานแล้วเหลือ2 คนแม่ลูกบานเย็นจะว้าเหวที่สุดการที่เรายังรอการแต่งงานกันนี่ก็เพราะการเจ็บของแม่นั่นแหละทำเหตุแม่เป็นอะไรผมแกล้งถามโดยไม่กล้าจะพูดว่าแม่ตายหรือนั่งลงก่อนเถอะพี่ทิศจะเล่าให้ฟังผมวางพายที่ถืออยู่ในมือไว้กับสะพานแล้วนั่งลงบานเย็นหันหน้าไปมองดูบนบ้านแล้วพูดว่าแกยังไม่เป็นอะไรนักหนาหรอกผมได้ฟังแล้วหายใจโล่งอกแต่มันมีอะไรแปลกประหลาดขึ้นอย่างหนึ่งบานเย็นพูดต่อฉันกลัวจังไม่อยากพูดเลยถ้าพี่ยังค้างอยู่ที่บ้านอีกฉันตายเลยฉันต้องพาใครๆมาเป็นเพื่อนแน่ๆมันเกิดอะไรขึ้นล่ะผมถามด้วยความสงสัยมันจะมีอะไรพิสดารขึ้นเรื่องมันแปลกพี่คือว่าตอนสายๆนี่เองแม่แกหลับฉันอดนอนอ่อนเพลียก็เลยหลับไปบ้างรู้สึกสะดุ้งตื่นเมื่อกระทำสะเทือนแต่ฉันไม่ได้ลุกขึ้นทีเดียวคงนอนอยู่กับที่นอนแต่ฉันรีบหันมาดูแม่ก่อนอื่นแหมพี่ทิศฉันเกือบไม่เชื่อทางของฉันเองเลยแม่แกลุกจากที่นอนได้มีอย่างหรือพี่เราเคยช่วยกันพยุงแกนั่งเสมอถ้าไม่พยุงก็ลุกไม่ได้แต่นี่พี่แกลุกขึ้นได้คล่องแคล่วยังคนเราดีๆนั่นแหละแกไม่ได้มองฉันแกจึงไม่รู้ว่าฉันตื่นแกมองซ้ายมองขวาแล้ววิ่งแผลบเข้าไปในครัวฮะวิ่งได้ด้วยหรือผมถามสอดขึ้นจ้าวิ่งเร็วด้วยบานเย็นตอบดวงตาลุกวาวแสดงความกลัวฉันตัวแข็งเลยพี่ทิศพูดแล้วกอดอกตัวรีบอย่างหนาวสะท้านแกหายไปในครัวประเดี๋ยวนึงแกย่องกลับออกมาเบาๆดูเหมือนจะไปกินอะไรมาจากในครัวปากแกเลอะเทอะแกกลับลงนอนแซวตามเดิมฉันสงสัยเหลือเกินฉันแทบจะวิ่งไปเล่าให้ใครข้างบ้านฟังอยู่แล้วแต่ฉันกลัวแกจะรู้ว่าฉันมองเห็นแกแกล้งทำนอนนิ่งอยู่อย่างเดิมจนครู่ใหญ่จึงพลิกตัวตื่นแกเหลียวหน้ามาดู
แล้วขอน้ำกินเสียงแห้งๆฉันแทบจะไม่กล้าเข้าไปใกล้แกนะพี่ทิศเมื่อให้น้ำไปกินแล้วแทบไม่สบตากันเลยฉันได้ถลายเข้าไปในครัวด้วยความอยากรู้ว่าแกไปกินอะไรมาพี่ทิศฉันแทบจะจับไข้แกกินหมูดิบๆที่แขวนไว้เป็นรอยปากแท้บานเย็นพูดแล้วตัวสั่นหันไปมองบนเรือนอย่างหวาดหวั่นพี่อย่าทิ้งฉันนะฉันกลัวจ้ะฉันอยู่กับแก2 คนไม่ได้แล้วโธ่จนใจว่าแกเป็นแม่ไม่งั้นฉันหนีไปเสียแล้วผมพยักหน้ารับเพราะหน้านี้ไม่ใช่หน้านาไม่มีอะไรจะทำเป็นเพื่อนได้แน่เราจะแก้ไขกันยังไงดีล่ะแกไม่ใช่เจ็บอย่างธรรมดาเสียแล้วล่ะผมพูดอย่างถูกต้องโธ่ฉันไม่รู้จะทำยังไงพี่ช่วยด้วยเถิดช่วยถามใครดูว่าใครจะรักษาโรคนี้ได้พระที่วัดประเวศมีบ้างไหมฉันไม่รู้เหมือนกันไม่เคยถามท่านเลยงั้นพี่จะไปถามท่านเองแต่พี่ถ้าพี่ไปวัดฉันจะต้องเรียกเพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อนล่ะฉันอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วงั้นบานเย็นไปหาพระก็แล้วกันไปเล่าให้ท่านฟังพี่จะอยู่กับแม่เองจริงสิฉันไปได้แต่พี่ทิศเราจะถามลุงอ่ำบ้านใกล้เราดูก่อนดีไหมจริงแฮะลุงอ่ำคงรู้ว่าใครรักษาได้บ้างไปบนเรือนกันก่อนเถอะฉันมาจ่องอยู่ที่ท่าน้ำนานแล้วบานเย็นเตือนผมแล้วผลักผมให้เดินข้างหน้าเมื่อเราขึ้นมาบนเรือนแล้วคนเจ็บก็หันมาดูพอแกเห็นผมแกก็ยิ้มแห้งตามเคยและนอนตาปริบๆบานเย็นรีบเข้าไปในห้องนอนของตัวส่วนผมนั่งอยู่กับแกห่างๆและทำใจให้กล้าอดจะหวาดไม่ได้เมื่อทราบเรื่องเสียก่อนดังนี้ไม่ค่อยจะสบตากันนักชักเกรงดวงตาลึกโหลของแกช่วยพยุงแม่ไปเยี่ยวทีลูกแกขอร้องเสียงแห้งๆบานเย็นได้ยินแอบมองตามผมมาจากในห้องสบตากันอันเป็นที่รู้กันว่าถ้าเผลอคนแกลุกขึ้นวิ่งได้และกินหมูดิบๆผมขยิบตาให้บานเย็นออกมาช่วยกันพยุงแกในขณะพยุงตัวแกเกือบไม่เชื่อว่าแกจะลุกขึ้นวิ่งได้อย่างที่บานเย็นพูดเมื่อเรียบร้อยแล้วผมก็เลี่ยงเข้าห้องบานเย็นคนเจ็บมองตามนิดหน่อยแต่ไม่ได้ว่าอะไรเพราะแกรู้อยู่แก่ใจว่าผมก็คือเขยของแกในวันหน้าที่คอยอยู่ก็เพราะแกเจ็บอยู่มิฉะนั้นมารดาผมก็จัดแจงแต่งกันเสียแล้วแม้ตัวแกเย็นเฉียบผมว่าเมื่อมาอยู่ในห้องของบานเย็นแล้วบานเย็นพยักหน้าแกไม่ได้อาบน้ำเลยกลิ่นตัวชักสางบานเย็นว่าพี่อยู่คนเดียวนะฉันจะไปบ้านลุงอ่ำไปเถอะพี่ไม่กลัวหรอกผมตอบอย่างทรงเดชซึ่งปากไม่ตรงกับใจน้องไปเล่าอาการของแม่ให้ลุงอ่ำแกฟังให้ละเอียดนะบางทีแกจะช่วยเป็นเพื่อนได้บ้างบานเย็นพยักหน้ารับคำผมแต่แล้วเราทั้งสองต้องสะดุ้งสุดตัวคนเจ็บพูดดังเข้ามาได้ยินเสียงแจ่มใสชัดเจนไม่แหบแห้งอีหนูเอ็งจะไปบ้านทิศอ่ำหรือลูกขอไก่มาสักตัวแม่อยากกินชื่นใจบอกว่าแม่ขอนะบานเย็นมองตาผมด้วยดวงตาที่ลุกวาวหน้าขาวเป็นกระดาษใจหายเราพูดกันเบาๆในห้องพูดขนาดกระซิบแต่แกเกิดรู้ว่าจะไปบ้านลุงอ่ำแกนอนห่างไหนๆไม่รู้ผมเริ่มหวาดกลัวและเห็นใจบานเย็นที่สุดแกส่งเสียงแจ๋วๆเข้ามาอีกโดยลำพันถึงเรื่องกินไก่ที่แกสั่งให้บานเย็นขอลุงอ่ำต้มแล้วกินน้ำปลาเนื้อหวานปิ้งก็ดีหวานบานเย็นเกาะแขนผมแน่นผมอดไม่ได้แอบดูคนที่พูดพร่ำแต่เรื่องกินมองดูตามช่องฝาคุณพระช่วยผมแทบล้มหมดสติไม่ใช่ตาฝาดแน่แกลุกขึ้นยืนข้างที่นอนและทำท่าทางประกอบคำพูดเรื่องกินอย่างกระฉับกระเฉงแลบลิ้นเลียปากอยู่คนเดียว
บานเย็นก็แอบเห็นด้วยกันถึงกับตัวสั่นขึ้นมาอีกส่วนผมนั้นแม้จะเป็นชายเคยบวชเรียนมาแล้วแต่การเป็นชายบวชเรียนมาแล้วก็ไม่ช่วยอะไรได้เกิดขลาดขึ้นมาได้เมื่อพบเห็นอย่างนี้เข้าไปบ้านลุงอ่ำกันเถอะพี่บานเย็นเสียงสั่นคานกระทบกันด้วยหนาวใจผมรีบจูงมือบานเย็นออกทางหลังบ้านลุงอ่ำอยู่ติดกับบ้านบานเย็นชั่วลำคูขวางเท่านั้นแกเป็นชาวนาผู้มีอันจะกินคนหนึ่งในคลองนั้นมีหัวเคร่งทางพระเมตตาอารีต่อเพื่อนบ้านเป็นอันดีผมกับบานเย็นมายืนอยู่คนละฝากคูร้องบอกให้คนในบ้านดูสุนัขด้วยแล้วเราทั้งสองก็โดดข้ามคูไปบ้านแกเอ้ยแม่เอ็งคอยยังชั่วหรือยังวะหนูแกถามเมื่อเราพบตัวแกแล้วที่ยุ้งข้าวหมูนี่ข้ายุ่งเลยไม่ได้ไปเยี่ยมอีกยังชั่วอะไรลุงจ๋าฉันจะตายเสียแล้วช่วยฉันด้วยบานเย็นว่าลุงอ่ำเบิกตาโพลงชักสงสัยอะไรกันวะแกถามอย่างน่าตื่นและเสียงแกค่อนข้างดังจนป้าปานกินหมากอยู่บนเรือนได้ยินเลยลงมาถามเหตุการณ์ร่วมวงอีกคนหนึ่งผมกับบานเย็นได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้แกฟังจนตลอดสีหน้าลุงอ่ำที่ตื่นอยู่แล้วก็กลับตื่นขึ้นอีกรอบป้าปานถึงกับเคี้ยวหมากค้างเฮ้ยไม่ได้การแล้วเว้ยลุงอ่ำว่าไปหาพระเถอะเว้ยอาจารย์เป่าที่วัดนี่แหละท่านเข้าใจเรื่องนี้ลุงจ๋าลุงช่วยเป็นเพื่อนฉันด้วยนะฉันอยู่2 คนกับพี่ทิศโอไม่ไหวแล้วฉันไม่กล้าเข้าใกล้แม่เวลานอนกลางคืนฉันนอนทางหนึ่งพี่ทิศเขานอนทางหนึ่งไกลกันฉันกลัวจะลุงจ๋าเมตตาฉันด้วยความจริงก็ถูกอย่างบานเย็นว่าถ้ามีเรื่องอย่างนี้ก็น่ากลัวครั้นจะนอนรวมกันก็ไม่ได้ชาวบ้านจะนินทาเรายังไม่ได้ตบได้แต่งมันก็จำเป็นต้องนอนกันคนละทางนั่นเองอย่าว่าแต่บานเย็นกลัวเลยผมเป็นชายอก3 ศอกก็ชักขยาดตอนเจ็บแรกๆก็ไม่คิดกลัวแต่ครั้นมารู้เห็นว่าแกไม่ใช่คนเจ็บธรรมดาแกมีอะไรแอบแฝงอยู่ผิดคนไข้ธรรมดาไม่ไหวเด็ดถ้ากลางดึกจะลุกขึ้นลำอีกผมต้องโดดแน่ช่างน่าเกลียดอะไรอย่างนั้นร่างที่ผอมแห้งทำท่าทำทางร่ายรำซึ่งมันผิดธรรมดาความจริงจะเป็นไปทั้งกินของดิบขโมยกินลักกินพออำเป็นเพื่อนมันด้วยสิป้าปานว่าใครจะไม่กลัวล่ะถ้าเป็นอย่างว่าไปก็ไปลุงอ่ำตอบรับช่วยว่าแต่เราจะทำกันยังไงน่ะสิวะผีแอบกินอย่างนี้จะไม่จัดการก็บ้าตายเท่านั้นอีหนูเอ็งกับเจ้าโอไปหาอาจารย์เป่าที่วัดไปเล่าเรื่องให้ฟังข้ากับตาอ่ำจะไปดูแม่เอ็งไว้ป้าปานออกคำสั่งและรีบคว้ากระทายหมากพลูลุงอ่ำหยิบกล่องยาใบจากผมกับบานเย็นนั่งยกมือไหว้ด้วยขอบพระคุณอย่างสูงค่ำนั้นพระอาจารย์เป้าได้มาทำพิธีปัดเป่าของท่านคนเจ็บนอนแส้วไม่แสดงกิริยาอะไรผิดไปเบือนหน้าไปทางหนึ่งอย่างไม่พอใจการกระทำของพระและพวกที่พยาบาลนานๆชายตาดูพวกเราอย่างโกรธแค้นพระอาจารย์เป้ามีพิธีอะไรของท่านอยู่มากมายซึ่งเราดูกันไม่ออกได้แต่มองดูท่านอยู่เงียบๆในที่สุดท่านนั่งหลับตาพนมมือนิ่งชั่วขณะพอสักครู่ลืมตาแล้วเอานิ้วจิ้มลงในขันน้ำมนต์ดีดไปที่คนไข้3 ครั้งคนไข้เบือนหน้าหลบแล้วหัวเราะเสียงแหลมอย่างเย้ยหยันแล้วหันมาดุท่านรางแลบลิ้นปิ้นตาหลอกล้อท่านพวกเราหน้าตื่นไปตามๆกันพระอาจารย์ไม่ได้แสดงกิริยาว่าโกรธคนไข้หรือกลัวคนไข้หันมาพูดกับเราว่าฉันต้องล่าถอยไปทีพรุ่งนี้จะเอาเพื่อนมาเล่นงานกับมันเก่งให้มันอยู่ไปท่านหันไปมองคนไข้แล้วชี้หน้าคนไข้จำไว้พรุ่งนี้จะเสียใจพูดกันดีๆไม่ได้ก็ร้ายกันละ
ท่านพูดแล้วก็ลุกขึ้นยืนหยิบย่ามและของอื่นถือไว้ในมือไปส่งฉันที่วัดก่อนพรุ่งนี้รับมือกันใหม่ผมนำท่านลงเรือพายไปส่ง2 คนกับทิศเจ๊กตามทางพระอาจารย์เป้าพูดว่าทิ้งไว้มันแก่ไปหน่อยกำจัดยากแต่ข้าไม่ยอมแพ้ว่ะพรุ่งนี้เอากับมันผมใจหายเรารู้กันเต็มอกแล้วว่าแม่ของบานเย็นมีผีสิงอยู่จริงๆท่านอาจารย์เป้าได้มอบศิษย์วัดตัวโตๆมาเป็นเพื่อนอีก2 คนเราอุ่นใจขึ้นอีกมากเพราะมีคนเพิ่มขึ้นเป็นเพื่อนพอถึงท่าน้ำทิศเจ๊กส่งผมขึ้นท่าแล้วบอกว่าจะไปหาเหล้ามากินให้ใจปั้มชวนศิษย์วัดโค้งติดเรือไปในคืนนี้ไม่มีการให้อยู่ให้ยาคนไข้เลยเพราะไม่มียาอะไรรักษาแล้วเราคอยเพียงแต่ให้น้ำแล้วพยุงแกลุกบ้างเป็นบางตอนทั้งหมั่นไส้ว่าแกลุกเองก็ได้แต่ต้องให้เราวุ่นพยุงลุกพยุงนั่งเมื่อไม่มีทางจะบิดเบียนก็จำใจทำไปภาวนาขอให้รีบข้ามคืนเสียเร็วๆพรุ่งนี้พระอาจารย์จะมาแก้ให้ตกทิศเจ๊กกับศิษย์โค้งกลับมานำเหล้ามาเลี้ยงกันอีกด้านหนึ่งแม่ทำไมติดธุระที่นี่ฉันคงลงปลาไปแล้วพาสิเมื่อกี้มันโดดข้ามเรือเราไปโตถนัดใจฉันว่าไอ้ช่อนมันหวงลูกเราพายเฉียดมันเลยพุ่งเอาศิษย์วัดว่าแม่ตีไม่ทันว่ะไม่งั้นป่านนี้ต้มน้ำบีบมะนาวแล้วนะสิอีกคนผสมท้ายแล้วดื่มเหล้าส้มมะขามเปียกแก้มก็พูดคุยกันทางโน้นคนไข้หันหน้าไปมองทางวงเหล้าแล้วหันมาดูผมพรุ่งนี้หาไอ้ช่อนสักตัวเถอะวะคนไข้พูดเสียงแจ๋วน่ะลุงอ่ำตอบแทนผมอยากกินอะไรจะหาให้กินถมไปขอให้กินเถอะไข้จะได้หายเร็วลุงอ่ำพูดเอาใจคนไข้ตามระเบียบคนไข้หัวเราะเสียงใสแล้วแลบลิ้นเลียปากพลางพูดว่า ได้ไอ้ที่ท้องไข่ดีนะแกชักจะพูดคุยได้ถ้าได้พูดเรื่องกินดูกิริยาคล้ายๆจะค่อยทุเลาทำให้คิดไปว่าอาจารย์เป้าคงทำให้ไข้เบาแน่ๆถ้าพรุ่งนี้ท่านมาอีกคราวก็คงมีหวังหายผมรู้สึกจะสบายใจขึ้นบ้างทางวงเล่าผมบ้านข้างโน้นก็คุยกันสนุกเรื่องหาปลาหากุ้งแก้มเหล้าลุงอ่ำมีท่าทีจะเชื่อการกระทำของพระอาจารย์เป้าอยู่มากแกคอยมองดูอาการคนไข้อยู่ตลอดเวลาผมเองก็ไม่ขาดการจับสังเกตกิริยาแต่คงเห็นคนไข้นอนนิ่งลืมตาเสมอไม่มีการงีบหลับบ้างเลยธรรมดาคนไข้จะต้องอ่อนเพลียหลับบ่อยๆอาหารก็กินไม่ได้มากอย่างที่พูดว่าจะกินไอ้นั่นจะกินไอ้นี่ครั้นถึงเวลาอาหารแกก็กินนิดเดียวยิ่งขนมหวานที่ทำให้กินเลือกชนิดไม่แสลงแกไม่แตะเลยเรื่องของหวานเราพูดคุยกันไปจะดึกเท่าไหร่ไม่รู้เสียงทางวงเล่าเบาลงไปชักเอกเขนกคุยกันบ้างแล้วลุงอ่ำถอยไปตั้งหลักที่ระเบียงหน้าห้องบานเย็นจัดการปูเสื่อนอนเล่นผมเห็นเหมาะเลยถอยห่างคนไข้ไปนอนเล่นบ้างกับลุงอ่ำส่วนบานเย็นนั้นเข้าห้องนอนแล้วมีเรา2 คนกับลุงอ่ำนอนกำกับหน้าประตูให้ทิศเจ๊กกับศิษย์วัดนอนกันแถวระเบียงหน้าครัวทางคนไข้เราหลีตะเกียงไว้มีน้ำมันไว้เพียงพอจะตามไฟไปได้ตลอดคืนผมนอนคิดอะไรต่ออะไรไปไกลคิดว่าถ้าแม่ค่อยยังชั่วแล้วหายเป็นปกติเราจะได้แต่งงานกันกับบานเย็นสมใจแต่ถ้าแม่ไม่หายและตายลงไปล่ะทีนี้เราจะแต่งงานได้อย่างไรเราจะต้องรอคอยกว่าจะหายเศร้าโศกเผาศพก่อนปุบปับจะแต่งงานกันก็น่าเกลียดผมคิดแล้วก็ถอนใจจะทำอย่างไรได้เรื่องมันเป็นไปดังนี้เสียแล้วก็ต้องตามเรื่องมันผมอาจจะหลับไปนานกะมังสะดุ้งตื่นขึ้นมาเองเสียงต่างๆในบ้านเงียบฉี่ในคลองมีเสียงปลาผุดบ้างไม่ขาด
ผมชูคอดูไปทางคนไข้ก็เห็นนอนอยู่เป็นปกติดีขอบคุณท่านอาจารย์พระสะกดไว้ดีจริงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทุกคนในบ้านคงหลับแล้วทั้งหมดไม่มีเสียงอืออาบ้างเลยอาจจะเป็นเวลาสักยามสามได้กระมังผมชักตาแข็งหลับอีกไม่ลงนึกย้อนไปทางบ้านของตัวเองแต่ก็ไม่ค่อยห่วงเท่าใดแม้บิดาผมจะเสียไปนานแล้วก็ยังมีน้องสาวอีก2 คนเป็นเพื่อนแม่ได้ดีทั้งลูกจ้างทำนาก็มีนอนอยู่ในโรงหน้ายุ้งข้าวไม่มีอะไรน่าห่วงความเงียบสงัดทำให้เกิดความวังเวงขึ้นบ้างเหมือนกันแม้แต่จะมีคนนอนอยู่หลายคนก็หลับทั้งนั้นก็เหมือนตัวเองอยู่คนเดียวเจ้าหมากลุ่มหนึ่งทางบ้านเหนือหอนเสียงยาวเย็นเยือกลอยมาตามลมรู้สึกว่าเสียงนั้นจะไปที่วัดนั่นเองแล้วใจตัวก็กระหวัดหวนคิดว่ามันหอนทำไมถ้าเดือนหงายหมาหอนไม่แปลกเลยเพราะมันมองเห็นอะไรไกลออกไปโดยมีแต่ความเงียบผู้คนไม่มีมันก็เกิดเหงาใจจึงหอนขึ้นตามอารมณ์ของมันแต่นี่เดือนมืดมันเห็นอะไรเล่าจึงได้หอนขึ้นหัวใจผมมันเจ้ากรรมดันไปคิดอะไรในยามสงัดเช่นนี้จึงเกิดว้าเหววังเวงขึ้นเสียงแมวร้องเหงาๆอยู่หลังบ้านไกลๆคล้ายเด็กละเมอเรียกแม่แม้จะรู้อยู่แก่ใจว่าเสียงแมวตัวผู้ร้องเรียกหาตัวเมียแต่เสียงมันหลงน่าสงสารและน่ากลัวยิ่งในยามดึกที่กำลังกระชั้นชิดอยู่กับคนไข้ที่มีผีสิงเช่นนี้ทุกอย่างมันก็น่ากลัวนกแสกบินร้องข้ามหลังคาไปยังเสียงยาวเยือกบาดใจผมใจหายวูบเพราะอยู่ๆมันก็บินร้องข้ามบ้านไปผมเกิดใจเต้นคนเก่าๆว่าบ้านใครมีคนไข้อยู่ถ้านกนี้ร้องบินข้ามหลังคาไปคนไข้นั้นจะถึงตายผมนึกเองใจก็เต้นรัวไปเองเสียงแมวเหงาหาตัวเมียไม่หยุดไปคงเหงาอยู่ตามเดิมและซ้ำเหงาใกล้เข้ามาผมจุปากด้วยความรำคาญใจยิ่งนักจะลุกไปไล่มันก็คร้านจะทำอะไรโดยคนเดียวในยามเงียบทั้งยังไม่แน่ใจว่าคนไข้นั้นคือแม่ของบานเย็นโดยแท้หรือใครสิงอยู่แล้วผมจะลุกไปเดินเล่นไล่แมวได้อย่างไรมันร้องใกล้เข้ามาผมค่อยๆพลิกหน้าไปดูคนไข้เห็นตาลืมโพลงรู้สึกว่าแกกำลังจะฟังเสียงแมวและอยู่คล้ายแกจะโกรธแกเหลียวหน้ามองไปทางนอกชานดวงตากระทบแสงไฟเห็นเป็นประกายวาวถ้าแกจะโกรธแมวผมนอนนิ่งดูแกอยู่แกคงไม่รู้ว่าผมตื่นเพราะนอนอยู่ทางเงามืดเจ้านกแสกบินร้องข้ามมาอีกคนในบ้านจะหาใครตื่นอย่างผมก็ไม่มีแมวร้องประสานกับเสียงนกแต่คราวนี้เสียงแหบเครือเหมือนจะสิ้นลมแต่คล้ายมันจะร้องอยู่ที่นอกชานนั่นเองเสียงมันครวญอย่างหนาวใจทันใดนั้นเองผมแทบจะตะโกนร้องออกมาด้วยความกลัวผมเคยคิดไว้แล้วว่าถ้ากลางดึกคนไข้เกิดลุกขึ้นลำอีกผมเป็นโดดแน่บัดนี้ก็เป็นอย่างว่าแต่ไม่ใช่ลุกขึ้นลำคนเจ็บลุกพรวดพลาดขึ้นอย่างคล่องแคล่วและหยิบตะบันหมากที่วางอยู่ข้างที่นอนวิ่งปราดไปที่ริมนอกชานก้มตัวจ้องลงไปข้างล่างมือถือตะบันหมากมั่นคงเตรียมจะตีอะไรอยู่เสียงแมวหยุดร้องไปอย่างประหลาดคนไข้คงยังยืนก้มหน้าจ้องมองดูไปยังใต้ถุนอยู่อย่างเดิมคุณพระช่วยด้วยเถิดนั่นอะไรกันผมตาฝาดไปหรือโอ้ยการที่นอนคนไข้นั้นเล่าก็มีคนไข้นอนอยู่อย่างเดิมแต่ที่ชายนอกชานก็มีภาพคนไข้ยืนคุมเชิงเสียงแมวอยู่คนเดียวแยกตัวออกไปได้เป็น2ใจผมรัวเหมือนจะระเบิดและแตกดับลงภาพคนไข้ที่นอกชานเดินกลับไปที่คนไข้นอนอยู่ก้มหน้าลงคล้ายพูดอะไรกันแล้วหันกลับไปที่นอกชานอีกวิ่งอย่างเร็วแล้วโดดแถวหายไปในความมืด
ผมเห็นหน้าคนที่วิ่งโดดไปนั้นได้ถนัดว่าไม่ใช่แม่ของบานเย็นเป็นหน้าของคนแก่คนหนึ่งที่ผมไม่รู้จักผมทนไม่ไหวแล้วพลิกตัวเข้ากอดลุงอ่ำเอาเป็นที่พึ่งหน้าแปลกที่ลุงอ่ำไม่ได้แสดงสะดุ้งตื่นเลยแกนอนเฉยคล้ายไม่รู้สึกตัวแต่ครู่นั้นได้ยินแกกระซิบตอบเห็นแล้วผมใจค่อยชื้นชั้นแรกคิดว่าจะมีผมเห็นคนเดียวที่แท้ก็มีลุงอ่ำเป็นเพื่อนแต่ศิษย์วัดกับทิศเจ๊กคงไม่รู้เรื่องเพราะไม่เห็นอีกเลยและเหตุการณ์อะไรก็เงียบไปคนไข้คงนอนอยู่เฉยๆนับแต่เวลานั้นผมกับลุงอ่ำไม่ได้หลับกันอีกตลอดรุ่งพอเช้าขึ้นเห็นคนไข้หลับสนิทเราได้ลงไปรวมหัวกันใต้ถุนเรือนถึงเรื่องเมื่อคืนลูกจ้างทำนาบ้านลุงอ่ำมาร่วมวงด้วยผมกับลุงอ่ำเป็นคนเล่าเหตุการณ์ที่เห็นให้ฟังตาอู๋ออกความเห็นว่ามีหมอแขกครัวอยู่ในคลองลัดเก่งนักเรื่องนี้ลองไปตามมาแก้จะดีไหมที่ประชุมตกลงให้ผมสุ่มไปตามหาดูว่าหมอนั่นอยู่ที่ใดพอเราตกลงกันแล้วก็กลับขึ้นเรือนผมจัดแจงล้างหน้าลุงอ่ำตาอู๋ไปดูคนไข้ทันใดนั้นได้เกิดโกลาหลขึ้นอีกลุงอ่ำตาอู๋ร้องว่าแม่ของบานเย็นตายซะแล้วคนในบ้านทุกคนสะดุ้งสุดตัวบานเย็นร้องไห้โฮผมยืนงันเงียบไปเลยการไปตามหมอก็ต้องเลิกลาเปลี่ยนเป็นรีบไปวัดบอกกับพระอาจารย์เป้าและเตรียมนิมนต์พระสวดตอนกลางคืนเตรียมซื้อโลงใส่ศพใครแข็งแรงให้แจวเรือไปที่ตลาดคลองสวนมีร้านขายโลงผีอยู่ที่นั่นการเตรียมตัวจัดการศพได้ชุลมุนกันอีกเรื่องผมรีบพายเรือไปบอกแม่กับน้องๆที่บ้านว่าน้าแย้มตายเสียแล้วเรื่องก็ลงเอยกันเพียงนี้แหละครับ